บทที่ 7 หลักการซ่อมบำรุงแบบคาดทำนาย Predictive Maintenance ตัวอย่างความสำเร็จของ Predictive Maintenance ที่ทำหน้าที่ดูแลเครือข่ายรถไฟของเนเธอร์แลนด์ได้ติดต่อขอเซ็นเซอร์ที่สวิตช์ Overpass Signpost ประมาณ 25% ของเครือข่าย ข้อมูลจากเซ็นเซอร์ทำให้ ProRail สามารถทำนาย 80% ของความล้มเหลวของสวิตช์ทำให้อัตราการวิ่งของรถไฟตรงตามเวลาเพิ่มขึ้น 3% เป็น 92.9% Predictive Maintenance 4.0 จะเกี่ยวกับการทำนายการล้มเหลวของแอสเซทในอนาคตและกำหนดวิธีการซ่อมบำรุงเชิงป้องกันโดยใช้การวิเคราะห์และใช้การคำนวณตัวชี้วัดขั้นสูงของ Big Data เกี่ยวกับสภาวะแวดล้อมทางเทคนิคการใช้งานสภาวะแวดล้อมประวัติการซ่อมบำรุงของอุปกรณ์ประเภทเดียวกันกับที่อื่นๆหรือข้อมูลที่เกี่ยวกับการเสียของแอสเซทที่ดูแลการดำเนินการทำได้ 4 ระดับระดับที่ 1 Visual Inspection การตรวจด้วยสายตาเป็นระยะทั้งนี้ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของผู้ตรวจระดับที่ 2 Instrument Inspection ใช้เครื่องมือทดสอบและสายตาของผู้ตรวจระดับที่ 3 Real Time Condition Monitoring การรับข้อมูลตรวจสอบ Asset แบบออนไลน์ตลอดเวลาและส่งสัญญาณแจ้งเตือนตามกฎที่ตั้งไว้ระดับที่ 4 PDM 4.0 รับสัญญาณตรวจสอบ Asset และสภาพแวดล้อมการทำงานแบบ Real Time และส่งสัญญาณแจ้งเตือนโดยใช้วิธีการคาดทำนายเช่นใช้วิธี regression โดยใช้กับ Asset ที่สำคัญวุฒิสภาวะการดำเนินงาน PDM เราจะมาดูว่าในแต่ละระดับการกำกับดูแล Asset นั้นต้องมีขีดความสามารถอย่างไรบ้างโดยจะต้องพัฒนาถึงกระบวนงานเนื้อหาการวัดประสิทธิภาพการใช้ IT และรวมไปถึงองค์กรระดับที่ 1 Visual Inspection กระบวนงานประกอบด้วยการตรวจสอบด้วยสายตาเป็นระยะมีเช็คลิสต์บันทึกสิ่งที่ต้องดำเนินการและผลมีการบันทึกในเอกสารและทำรายงานทุกครั้งเนื้อหาประกอบด้วยข้อมูลที่บันทึกบนกระดาษจุดตรวจต่างๆการวัดสมรรถนะการดำเนินการตรวจสอบด้วยสายตาว่าอยู่ในระดับปกติวิเคราะห์แนวโน้มทำนายโดยอาศัยความคิดเห็นผู้ชำนาญการใช้ IT เครื่องมือหลักคือ Microsoft Excel Microsoft Access องค์กรคือเจ้าหน้าที่ที่มีประสบการณ์ระดับที่ 2 Instrument Inspection กระบวนงานประกอบด้วยการตรวจสอบด้วยสายตาตามระยะการใช้เครื่องมือตรวจบันทึกข้อมูลด้วยอุปกรณ์คอมพิวเตอร์สำหรับเนื้อหาจะประกอบไปด้วยข้อมูล Digital Condition จุดตรวจต่างๆและทดสอบจุดต่างๆการวัดสมรรถนะการเปรียบเทียบกับค่าปกติอย่างอัตโนมัติการวิเคราะห์แนวโน้มด้วยคอมพิวเตอร์การคาดทำนายโดยใช้ผู้เชี่ยวชาญการใช้ IT เครื่องมือหลักคือใช้ซอฟต์แวร์ที่ฝังตัวในเครื่องมือองค์กรประกอบไปด้วยผู้ตรวจสอบที่ผ่านการฝึกอบรมมาระดับที่ 3 Real Time Condition Monitoring กระบวนงานประกอบด้วยการตรวจสอบจากระยะไกลการใช้เซ็นเซอร์การบันทึกด้วยคอมพิวเตอร์เนื้อหาประกอบด้วยการบันทึกข้อมูล Digital Condition จุดตรวจสอบหลายจุดการวัดสมรรถนะคือการเปรียบเทียบกับค่าปกติอย่างอัตโนมัติการวิเคราะห์แนวโน้มด้วยคอมพิวเตอร์การตรวจสอบอย่างต่อเนื่องด้วยซอฟต์แวร์การใช้ IT เครื่องมือหลักคือซอฟต์แวร์ที่ใช้บันทึกข้อมูลสภาพแวดล้อมฐานข้อมูลสภาพแวดล้อมระดับที่ 4 PDM 4.0 กระบวนงานประกอบด้วยการตรวจสอบอย่างต่อเนื่องจากทางไกลการรับข้อมูลเซ็นเซอร์และอื่นๆการบันทึกด้วยคอมพิวเตอร์สำหรับเนื้อหาจะประกอบไปด้วยข้อมูล Digital Condition จุดตรวจสอบหลายๆจุดข้อมูลสภาพแวดล้อมข้อมูลซ่อมบำรุงการวัดสมรรถนะการเปรียบเทียบค่าปกติอย่างอัตโนมัติการวิเคราะห์แนวโน้มด้วยคอมพิวเตอร์
การทำนายโดยวิธีทางสถิติ การใช้เทคนิคการตัดสินใจระดับสูง การใช้ IT เครื่องมือหลักคือซอฟต์แวร์ Condition Monitoring ซอฟต์แวร์วัดกับ Big Data เครือข่าย Wi-Fi ซอฟต์แวร์สถิติ องค์กรคือวิศวกรสาขา Reliability Data Science การทำแนวทาง Predictive Maintenance ไปประยุกต์การใช้จริงนั้นจะต้องประกอบด้วย 1. จัดเก็บข้อมูลของ Asset Asset คือเครื่องจักรอุปกรณ์ชิ้นส่วนที่เราต้องดูแลต้องซ่อมบำรุงในโรงงานต่างๆ 2. จัดเก็บข้อมูลประวัติการซ่อมบำรุงของแต่ละชิ้นแต่ละระบบ 3. จัดเก็บข้อมูลสภาพแวดล้อมที่เกี่ยวข้อง 4. จัดเก็บข้อมูลกระบวนงานที่ใช้ Asset 5. จัดเก็บข้อมูล Condition ต่างๆที่ใช้ Asset หรือสภาพแวดล้อม 6. จัดเก็บข้อมูลงานการซ่อมบำรุงสำหรับระเบียบวิธีการดำเนินงานจะประกอบไปด้วย 1. จัดอันดับความสำคัญของ Asset และพิจารณาดูความเป็นไปได้โดยที่ Asset ที่เลือกต้องสำคัญมากตัว Asset เหล่านี้มีปัญหาจะทำให้การดำเนินงานหยุดชะงักได้และต้องเป็น Asset ที่สามารถจัดเก็บข้อมูลได้ 2. เลือก Asset เพื่อใช้เป็นชิ้นส่วนนำร่องให้สร้างโมเดล Reliability Model ใช้วิเคราะห์ความล้มเหลวแบบต่างๆเช่น Root Cause Analysis Failure Mode and Effect Analysis FMEA สำหรับแต่ละชนิดทั้งนี้ต้องรู้ว่าต้องใช้ข้อมูลอะไรต้องใช้ข้อมูลเซ็นเซอร์แบบไหนและต้องรู้สาเหตุรูปแบบการล้มเหลวของอุปกรณ์และความสัมพันธ์ระหว่างความเสียหายแบบต่างๆงานนี้ Reliability Engineer และ Data Scientist ต้องทำงานด้วยกัน 4. ออกแบบอัลกอริทึม PDM 4.0 งานนี้เป็นงานเทคนิคต้องทำจากโมเดลในข้อ 3 การใช้อัลกอริทึมที่ประมวลผลได้กับงานมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดตรวจวัดสมรรถนะในรูปแบบเรียลไทม์นี่คือการนำอัลกอริทึมจากข้อ 4 มาใช้งานจริงโดยการประมวลผลข้อมูลในส่วนต่างๆจากเซ็นเซอร์สภาวะแวดล้อมจากประวัติการซ่อมบำรุงโดยสามารถตรวจวัดสมรรถนะของ Asset ได้ 6. การทำนายการล้มเหลวการใช้งานจริงอาจจะใช้อัลกอริทึม PDM 4.0 ควบคู่ไปกับกระบวนการซ่อมปกติแล้วดูว่าผลการทำนายถูกต้องกี่เปอร์เซ็นต์ถือว่าเป็นวิธี Parallel Run ซึ่งอาจต้องใช้เวลาหลายเดือนถึงเห็นผล 7. การดำเนินการซ่อมบำรุงแบบป้องกัน Preventive Maintenance PDM 4.0 อาจทำนายการล้มเหลวได้แต่ก็อาจจะขยายขีดความสามารถให้ PDM 4.0 สั่งซ่อมโดยการหยุดเครื่องก่อนที่จะเกิดการล้มเหลวของอุปกรณ์ซึ่งเรื่องนี้จะต้องทำเมื่อพิสูจน์ได้ว่า PDM 4.0 ทำนายได้แม่นยำจริง